สวัสดีทุกคนด้วยนะคะที่เราสู่รายการ ARK City นะครับผมตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยนะผมครับผมครับโอ้โหผมเอามือไปเจ็บมากครับเนี่ยฝนตกนี่นะเนี่ยผมอยู่ในรถนะครับอยู่ข้างหลังเบาะครับดูนั่นดิครับมันใหญ่มากเลยนะผมว่ามันน่าจะใหญ่โอ้โหตกโคตรหนักเลยถ้าฝนตกมากเนี่ยโอ้ยหน้าเป็นไงบ้างโอ้หน้าผมเละเลยเนี่ยโอ้ยอะไรมากันเต็มเลยอ่ะแล้วมาดอกวันนี้ก็ดีครับฝนตกเต็มเลยฝนตกก็เยอะนะผมแต่ว่าเนี่ยเสียงมันดังมากเลยนะผมไม่ค่อยได้พูดเลยนะครับเพราะว่าพวกผมเนี่ยตัวเปียกหมดแล้วใช่ไหมครับคุณสเตปโอ้ยตัดเจ็ดของตัดนะครับผมคุณสเตปครับมันโหดมากเลยเนี่ยผมว่าพายุงวงช้างไม่น่าจะมาเลยเนี่ยผมขอเช็คก่อนนะครับผมกล้องก็สำหรับวันนี้ตอนนี้ครับหมอกมาครับผมมองไม่เห็นแล้วครับฝนตกมากครับจะถึงนอนแล้วว้าวอะไรกันแน่นอนยังก็เห็นไหมครับสูงมากเลยเนี่ยเห็นไหมสูงมากเนี่ยแต่ตอนนี้ทุกคนเรายังไม่เห็นนะครับทุกคนก็ฝนตกหนักนะครับแต่ว่านะว้าวจะเจอกับตึกไม่ใช่สิ